หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสำเร็จพระอรหันต์หมอลำมั่นเกือบไม่ได้บวชพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเกิดในครอบครัวแก่นแก้วเป็นคนร่างสันทัดผิวค่อนข้างขาวหน้าตาคมสันตั้งแต่เด็กเป็นคนเอาการเอางานรักการอ่านหนังสือเฉลียวฉลาดเกินเด็กในละแวกเดียวกันสามารถอ่านหนังสือประวัติศาสตร์นวนิยายของอีสานจนแตกฉานต่อมาอายุได้15 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรเพียง2 ปีก็สึกออกมาช่วยครอบครัวเลี้ยงชีพระหว่างนี้หลวงปู่เสากันตสีโลธุดงค์มาพักที่บ้านกุดเม็กอยู่ใกล้กับบ้านคำบงหมู่บ้านที่พักของหลวงปู่มั่นป่ากุดเม็กเป็นป่าร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นเม็กหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผักเม็กใบยอดของมันเอามาจิ้มกับน้ำพริกหรือเป็นผักเคียงกับลาบป่านี้เปรี่ยวร้างแทบไม่มีใครกล้าเดินผ่านทำให้ปลอดผู้คนเหมาะกับการบำเพ็ญสมาธิใครคิดอยากจะมากราบหลวงปู่เสาจะต้องเดินรวมหมู่กันมาหลายคนข่าวมีพระธุดงค์มาปรากฏอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านรู้ไปถึงบ้านคำบงสร้างความปราบปลื้มให้กับชาวบ้านต่างพากันมาทำบุญนี่เป็นครั้งแรกที่หลวงปู่มั่นตอนนั้นอายุได้17 ปีได้มอบตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสากันตสีโลหลวงปู่เสาเห็นหน่วยก้านของเด็กหนุ่มคนนี้มีแววจึงออกปากขออนุญาตจากโยมบิดามารดาของหลวงปู่มั่นว่าขอตัวบวชซึ่งผู้ปกครองทั้งสองอนุญาตด้วยความยินดีเส้นทางป่ากุดเม็กมีแต่หลวงปู่มั่นคนเดียวเท่านั้นที่กล้าเดินเข้าออกตามลำพังเพียงคนเดียวเพื่อมาเรียนกรรมฐานจากหลวงปู่เสายามที่อยู่กับครูอาจารย์หลวงปู่มั่นทำหน้าที่เช็ดทำความสะอาดบาตรต้มน้ำคอยประเคนข้าวของบางครั้งบางคราวก็ไม่ยอมกลับบ้านนอนพักค้างคืนในป่าเพื่อเรียนกรรมฐานกิตติศัพท์ชื่อเสียงอย่างหนึ่งของหลวงปู่มั่นในขณะนั้นก็คือเป็นหมอลำฝีปากเอกลำเดินนิทานพื้นบ้านอีสานได้อย่างไพเราะจับใจจนผู้เฒ่าผู้แก่ฟังแล้วซาบซึ้งจนน้ำตาไหลครั้นพอถึงงานบวชนาคของหลวงปู่มั่นในคืนก่อนบวชนั้นทางบ้านพ่อแม่พี่น้องของตระกูลแก่นแก้วได้จัดงานมหรสพในงานมีหมอลำกล่าวสอนนาคและบังเอิญว่าหมอลำฝ่ายชายไม่ได้มาทำเอาบรรดาญาติและเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานกันหมดสนุกบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ได้รบเร้าให้นาคมั่นขึ้นเวทีดั้นกรอนสดฝ่ายนาคมั่นทนรบเร้าเสียงอ้อนวอนจากผู้ใหญ่ไม่ได้จึงขึ้นเวทีทำหน้าที่หมอลำขานนาคแทนเรื่องนี้ถึงหูพระอุปชาจึงได้ตำหนิว่าเป็นเรื่องไม่ควรกระทำหวุดหวิดเกือบจะไม่ได้บวชบรรดาญาติพี่น้องต้องยกขโยงมากราบขอขมาลาโทษจากครูบาอาจารย์ในที่สุดหลวงปู่มั่นได้ออกบวชที่วัดสีทองอุบลราชธานีจากนั้นย้ายมาจำพรรษาที่วัดเรียบกับหลวงปู่เสากันตสีโลฝันพยากรณ์เพียง1-3 พรรษาแรกที่หลวงปู่มั่นออกบวชพักที่วัดเรียบแม้จะเพิ่งออกบวชได้ไม่เท่าไหร่แต่เป็นพระหนุ่มที่มุ่งหน้าบำเพ็ญธรรมเจริญสมถะวิปัสสนาอย่างเต็มที่ใช้คำบริกรรมว่าพุทโธเป็นองค์ภาวนาในคืนหนึ่งหลวงปู่มั่นได้ฝันแต่ฝันนี้เป็นพิเศษเพราะเป็นสุบิญญาณเป็นปริศนาธรรมท่านอธิบายภาวะขณะฝันยังมีสติตามรู้ตามฝันว่าการหลับของเราในขณะนั้นก็เหมือนจะตื่นเพราะต้องกำหนดจิตให้มีสติไว้เสมอเราฝันไปว่าเราเดินออกจากบ้านไปตามหนทางแล้วก็เข้าสู่ป่ารกชัดมีทั้งหนามและไม้รกรุงรังเราเดินผ่านป่านั้นไปเรื่อยๆก็ได้พบกับต้นชาติต้นหนึ่งที่ล้มตายมีกิ่งก้านผุไปหมดเราขึ้นบนขอนไม้ชาติที่ตายนั้นปรากฏว่าเป็นขอนไม้ที่ใหญ่โตมากทีเดียวขึ้นไปบนขอนไม้ชาติแล้วจึงสังเกตดูรู้ว่าเป็นต้นชาติที่ตายสนิทไม่มีทางจะงอกงามขึ้นมาได้อีกมองไปข้างหน้าก็เป็นทุ่งเวิ้งว้างปลอดโปร่งกว่าทางที่ผ่านมาขณะนั้นปรากฏว่ามีม้าขาวตัวหนึ่งวิ่งมาจากทางไหนก็ไม่ทราบแล้วก็เข้ามาเทียบข้างขอนไม้ที่ท่านกำลังยืนอยู่นั้นเราขึ้นบนหลังม้าตัวนั้นทันทีแล้วม้าก็วิ่งห่อเต็มเหยียดไปกลางทุ่งพอสุดทุ่ง
ก็พอดีพบกับตู้พระไตรปิฎกตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าม้าก็ได้หยุดลงตรงนั้นพอดีแต่มิได้เปิดตู้พระไตรปิฎกก็พอดีรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเสียก่อนสุบินนิมิตนี้เป็นปริศนาธรรมบอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยที่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะแทนความหมายดังนี้บ้านคือเรือนอาศัยของตนบ้านในที่นี้จึงหมายถึงเพศคฤหัสถ์ปุถุชนทั่วไปที่ยังคงก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตแบบไม่รู้ทิศรู้ทางในสังสารวัฏออกจากบ้านคือการสละจากเพศคฤหัสถ์ออกบวชเพื่อแสวงหาเส้นทางดับทุกข์เดินอยู่บนป่ารกชัดหมายถึงออกเดินทางแล้วแต่ไปไม่ถูกทางจึงเต็มไปด้วยความยากลำบากขอนไม้ล้มตายประโยคนี้มีความหมายสองอย่างรวมกันคือขอนไม้หมายถึงสังขารมนุษย์ในชาตินี้ส่วนคำว่าล้มตายหมายถึงไม่มีเชื้อให้สืบสายเกิดวงวานในภพชาติหน้าชาติภพมนุษย์นี้เป็นภพสุดท้ายขาดเชื้อกรรมเป็นแดนเกิดนั่นหมายความถึงหลวงปู่มั่นสามารถเดินพ้นเส้นทางปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องพ้นจากทุกข์ได้ทุ่งกว้างเป็นทางปลอดโปร่งหมายถึงทุกอย่างจะดำเนินการปฏิบัติไม่ลำบากนักม้าคือวิริยะที่ลงในมรรคเป็นวิริยะที่เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเองจากใจรักโดยไม่ได้บีบบังคับจึงสมังสามัคคีม้าสีขาวหมายถึงการเดินทางไปสู่ความบริสุทธิ์อย่างรวดเร็วตู้พระไตรปิฎกคือการสำเร็จธรรมะขั้นสูงแตกฉานในธรรมเข้าถึงปฏิสัมภิทาญาณแต่เปิดตู้พระไตรปิฎกไม่ได้หมายถึงสำเร็จได้ปฏิสัมภิทานุศาสตร์สามารถอบรมพุทธบริษัททั้งสี่ให้รู้ธรรมหลวงปู่มั่นพิจารณาสุบินนิมิตอันเป็นปริศนาธรรมบอกเหตุความใคร่ครวญอย่างละเอียดรอบคอบทำให้แน่ใจว่าจะบรรลุธรรมในชาติภพนี้อย่างแน่นอนเพียงแต่ไม่ถึงปฏิสัมภิทาญาณซึ่งปฏิสัมภิทาญาณมีองค์ประกอบ4ประการดังนี้ 1. ธรรมะปฏิสัมภิทาญาณคือปรีชาแตกฉานในธรรมคือหัวข้อธรรมหรือหลักธรรมหรือเหตุปัจจัย 2. อัฏฐปฏิสัมภิทาญาณคือปรีชาในอัตถ์หรือเนื้อความหรือคำอธิบายหรือผลประโยชน์ 3. นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณคือปรีชาญาณในภาษาที่พูดกันในหมู่ชนรู้คำสูงต่ำหนักเบารู้ความหมายของคำฉลาดในการเลือกใช้คำพูดประกอบเข้ากับรูปประโยคให้ได้ความกระทัดรัดไพเราะสระสรวย 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณปรีชาแตกฉานในการกล่าวธรรมด้วยปฏิภาณญาณหรือมีไหวพริบทันคนในการโต้ตอบปฏิวัติเทศนาไปตามจริตอัธยาศัยของผู้ฟังแม้หลวงปู่มั่นท่านรู้ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในอรหันต์ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีปรีชาญาณในการอบรมสั่งสอนให้ผู้อื่นบรรลุธรรมได้แต่ท่านถ่อมตัวบอกคนอื่นเสมอว่าเพียงสอนผู้อื่นได้บ้างก็เท่านั้นผ่านเหตุการณ์สุบินนิมิตทำให้หลวงปู่มั่นหันมาสังเกตทบทวนภาวนาจิตสมาธิที่ผ่านมาพบว่าเน้นความสงบเป็นใหญ่มันรู้สึกสบายจริงๆไม่เกิดปัญญาไม่มีอะไรมากกว่านี้ยังหวั่นไหวไปตามกิเลสอยู่จึงเปลี่ยนหันมาจับความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในกายโดยใช้ฐานกายเป็นอารมณ์พิจารณากายคตาอย่างหนักหนาได้ใช้จิตกำหนดทุกอนูของร่างกายทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งและนอนหลวงปู่มั่นบอกว่าเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายบ้างขณะเดินจงกรมปรากฏว่าเดินเหยียบบนซากศพคนตายที่นอนเรียงรายท่านบอกแบบถ่อมตัวว่าฝึกแบบนี้มาหลายเดือนค่อยเกิดปัญญาขึ้นบ้างพระอริยคุณาทานเสงปุตโสได้ตั้งข้อสังเกตว่าแม้หลวงปู่มั่นจะถ่อมตัวแต่บารมีที่สั่งสมในระหว่างบำเพ็ญโพธิญาณมีมากแม้จะไม่เต็มเปี่ยมแต่หลวงปู่มั่นเข้าถึงไตรวิทยานคือสามารถกำหนดรู้จิตนิสัยวาสนาของคนอื่นและเทวดาเมื่อรวมเข้ากับปฏิสัมภิทานุศาสตร์จึงสามารถอบรมให้ศิษย์จำนวนมากบรรลุถึงอรหันต์เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เต็มไปด้วยคุณวิเศษทางธรรมเป็นเนื้อนาบุญของโลกทะลุญาณอรูปพรหมเข้าโสดาบัน
ช่วงพรรษาที่3วัดเลียบได้ซ่อมแซมศาลาพระภิกษุสงฆ์ในวัดต่างมาช่วยกันทำงานไม้บางรูปทำหน้าที่ใส่ไม้ใส่กบโดยยังคงทำกิจของสงฆ์ทุกวันทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นมิได้ขาดพอมีเวลาเป็นส่วนตัวหลวงปู่มั่นจะปลีกตัวออกจากหมู่คณะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธวันหนึ่งขณะนั่งสมาธิภาวนาจิตรวมเป็นสมาธิหลวงปู่มั่นอธิบายว่าจิตรวมเป็นอัปปนาสมาธิปฐมญาณอุคหานิมิตปรากฏว่าตัวของท่านมานอนตายอยู่ข้างหน้าห่างประมาณ1 วามีสุนัขตัวหนึ่งลากไส้ออกไปกินจึงกำหนดอยู่ในนิมิตจนร่างนั้นเน่าเปื่อยเห็นหลายศพทั้งตายเก่าตายใหม่แร้งกาสุนัขถึงกัดกินอยู่เหลือแต่ร่างกระดูกเต็มไปทั้งวัดจากนั้นเริ่มมองเข้ามาในตนก็เห็นแต่ร่างกระดูกมองเห็นพระเนนก็เห็นแต่ผ้าจีวรคลุมร่างกระดูกอยู่เนื้อหนังตับไตไส้พุงไม่มีเวลาไปบิณฑบาตมองดูชาวบ้านก็เห็นแต่เครื่องนุ่งห่มห่อกระดูกเวลาพูดคุยกันก็เห็นแต่ฟันกระทบกันทำให้เกิดเสียงนึกแล้วอยากจะหัวเราะแต่มีสัญญาณบอกว่าอย่านะเดี๋ยวเป็นบ้านิมิตโครงกระดูกอสุภกรรมฐานที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นประสบการณ์ที่เพิ่งจะเคยเจอหลวงปู่มั่นจึงเข้าไปกราบเรียนสอบถามท่านพระอาจารย์เสากันตสีโลท่านพิจารณาคำบอกเล่าของศิษย์แล้วตอบไปตรงๆว่าไม่รู้สิเราไม่เป็นให้พิจารณาไปหลวงปู่มั่นจึงกลับมาที่วัดนั่งสมาธิภาวนาพิจารณาโครงกระดูกในนิมิตนั้นกระดูกรวมเป็นดวงแก้วประมาณเท่ากับผลมะพร้าวเพ่งดูดวงแก้วสว่างไปข้างหน้าปรากฏนิมิตอันหนึ่งคล้ายกับภูเขาอยู่ข้างหน้าคิดอยากจะเข้าไปดูได้เดินเข้าไปมองเห็นเป็นชั้นถึง5 ชั้นเดินบนบันไดแก้วไปยังชั้นที่1 ถึง 5หยุดอยู่แค่นั้นแล้วจะกลับในขณะนั้นปรากฏว่าได้สะพายดาบอันคมกล้าเล่มหนึ่งพร้อมสวมรองเท้าวิเศษจากนั้นจึงออกจากสมาธิในคืนต่อมาหลังจากเสร็จทำวัดสวดมนต์ตามหน้าที่ของสงฆ์หลวงปู่มั่นนั่งสมาธิภาวนาพอจิตสงบปรากฏนิมิตเป็นกำแพงแก้วมีประตูเข้าออกได้จึงเข้าไปผลักประตูเห็นมีเส้นทางใหญ่คล้ายลาดด้วยซีเมนต์นึกอยากจะไประหว่าง2 ข้างทางนั้นมีพระภิกษุนั่งสมาธิอยู่มีที่อยู่คล้ายประทุนเกวียนเรียงรายทั้งข้างซ้ายและขวาท่านเดินไปจนสุดทางมีถ้ำเงื้อมผาอยู่มากและเห็นดาบทตนหนึ่งแต่เราไม่ได้สนใจเดินต่อไปจนถึงหน้าผาสูงชันเดินต่อไปไม่ได้จึงหยุดอยู่แค่นั้นสมาธิคืนต่อมาพอเห็นถนนนั้นก็เดินไปอีกพอสุดถนนอยู่หน้าเหวลึกมีสะพานทอดข้ามไปฝั่งโน้นท่านอาจารย์มั่นก็เดินข้ามเหวไปจนสุดสะพานเป็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่งแต่มองไปข้างหน้าเห็นหลังคาคล้ายกับหลังคาโบสถ์วิหารหรือพระราชวังอย่างนั้นมีกำแพงประตูค่ายคูหอรบเดินต่อไปถึงประตูเอามือผลักประตูดูปรากฏว่าประตูติดลูกดานแน่นหนาผลักไม่ออกจึงเดินกลับวันต่อมาหลวงปู่มั่นเจริญสมาธิภาวนาพอจิตสงบปรากฏนิมิตว่าตนเองเดินไปอีกพอถึงกำแพงประตูเปิดคอยอยู่แล้วเลยเดินเข้าไปว่าจะเป็นวัดก็ไม่ใช่จะเป็นวังก็ไม่ใช่แต่มีโบสถ์มีวิหารมีวังสะอาดสะอ้านแต่ไม่มีใครหรือพระอยู่เลยท่านก็เดินไปตามสถานที่ต่างๆนั้นพอไปถึงโบสถ์ซึ่งเปิดประตูอยู่ก็เดินเข้าไปเป็นโบสถ์ว่างไม่มีคนแต่เห็นธรรมาสน์ตั้งอยู่มีหมอนมีที่รองนั่งเหมือนธรรมาสน์เทศทั่วไปแต่สวยงามวิจิตรโดยลวดลายลงรักปิดทองหลวงปู่มั่นท่านขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์นั้นพอนั่งเสร็จก็เห็นภาชนะอาหารมาวางไว้ข้างหน้ามีกล่องข้าวในภาชนะมีกับคือแตงกวาที่ซอยเป็นคำๆและมีน้ำพริกปลาป่นท่านได้รับฉันอาหารนั้นซึ่งมีรสอร่อยพอฉันเสร็จภาชนะนั้นก็หายไปมีความรู้สึกขึ้นมาว่าสถานที่นี้คือพระนิพพานพักอยู่พอประมาณแล้วก็ออกมา
จิตถอนออกจากสมาธิเป็นปกติหลวงปู่มั่นมีความรู้สึกว่าท่านถึงพระนิพพานแล้วแต่พอเอาเข้าจริงก็ยังไม่ใช่หลวงปู่มั่นคือสัตบุรุษผู้เอาชีวิตเข้าพิสูจน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันท่านสังเกตเห็นอารมณ์ของตนเองยังหวั่นไหวต่อการกระทบกับอารมณ์ภายนอกโดยเฉพาะเพศตรงข้ามยังนึกรักอยู่ตรงนี้เองอารมณ์ที่หวั่นไหวกับกระแสโลกภายนอกผ่านอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นจุดที่หลวงปู่มั่นสังเกตพบเห็นเท่าทันจนถึงปารภว่านี่เรามาถึงพระนิพพานแล้วทำไมเรามาหลงรักหลงชังอยู่ได้เล่าเห็นจะไม่ใช่พระนิพพานแล้วกระมังนั่งสมาธิทีไรก็ไปที่นั่นทุกทีภายหลังหลวงปู่มั่นมาเฉลยให้ฟังว่าพระภิกษุที่นั่งสมาธิใต้ประทุนเกวียนคือรูปพรหมส่วนวัดหรือวังนั้นคืออารูปพรหมทีนี้พอสังเกตพบว่านั่งทีไรถึงที่นั่นทุกทีหมายถึงนั่งสมาธิทีไรจิตดิ่งเข้าสู่รูปพรหมอารูปพรหมเพราะจะทำเป็นวสีคือชำนาญทำสมาธิทีไรจิตรวมตกลงไปในสมาธิแบบอัตโนมัติโดยไม่รู้ตัวหลวงปู่มั่นจึงเปลี่ยนวิธีใหม่ไม่นั่งสมาธิใช้การเดินจงกรมดูจิตว่าจิตเกิดอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรขณะที่กำลังเข้าสมาธิคือพยายามสังเกตอาการทุกขณะจิตของจิตนั้นเองพอนึกได้ดังนี้แล้วจึงตั้งใจใหม่ไม่ให้จิตมันรวมเดินจงกรมก็เอาจิตไว้ที่กายจะบริกรรมพุทโธหรือมูลกรรมฐานก็แล้วแต่ไม่ให้จิตรวมไม่นั่งสมาธิเวลานอนก็นอนเลยทำอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดสติหลวงปู่มั่นเจริญสติต่อเนื่องดังสายน้ำไม่ขาดสายติดต่อกัน3 วันในวันที่3สติเต็มเปี่ยมมีกำลังวังชาแข็งแรงติดตามความเร็วของสมาธิทันคราวนี้หลวงปู่มั่นนั่งสมาธิพอนั่งปุ๊บจิตรวมใหญ่รวมคราวนี้ไม่ออกไปข้างนอกอยู่กับที่ปรากฏว่าร่างกายนี้พังทลายลงไปเลยปรากฏเป็นไฟเผาเหลือแต่กองเท่าฐานแล้วจมหายลงไปในแผ่นดินขณะนั้นจิตอยู่กับที่รู้ขึ้นมาว่าถูกละทีนี้เพราะจิตไม่ไปไหนอยู่กับที่แล้วไม่หยุดอยู่แค่นั้นแล้วเกิดความรู้ขึ้นมาว่าทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยากเราควรกำหนดรู้เราได้รู้แล้วสมุทัยคือแดนเกิดแห่งทุกข์เป็นสภาพที่ควรละเราได้ละแล้วนิโรธคือการกระทำให้แจ้งซึ่งอริยสัจเราได้ทำให้แจ้งแล้วมรรคคือศีลสมาธิปัญญาเป็นปฏิปทาควรเจริญเราได้เจริญแล้วสภาวะสมาธิที่เดินสายอริยสัจอยู่นั้นปรากฏการมหัศจรรย์จิตหมุนซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนคือเป็นไปเองโดยไม่ได้ปรุงแต่งเป็นผลจากการอบรมเจริญมรรคมีองค์8ให้ต่อเนื่องคุณธรรมในเนื้อช่วงวินาทีบรรลุธรรมชั้นแรกของหลวงปู่มั่นกล่าวได้ว่าเป็นลักษณะอาการของจิตคือเกิดดับเกิดดับอย่างต่อเนื่องยกอยู่ในฌานคือเสวยผลแห่งมรรคที่เจริญแล้วนั้นลักษณะของจิตที่เป็นอย่างนี้เรียกว่าโคตรภูญาณคือญาณความรู้ที่ก้าวข้ามจากปุถุชนโคตรเข้าสู่อริยมรรคเป็นปฐมมรรคโสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบันบรรลุธรรมกลางถนนที่กรุงเทพธรรมะเป็นอากาลิโกไม่เลือกการและสถานที่เรื่องนี้เป็นหัวข้อที่ใครๆท่องจำจนขึ้นใจแม้จะอยู่ในกรุงเทพเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความจอแจคับข้างของผู้คนแต่ณที่นี้ครั้งหนึ่งในอดีตกลางถนนสายหนึ่งณศูนย์กลางแฟชั่นความทันสมัยจากยุโรปหลวงปู่มั่นได้เข้าถึงธรรมมาแล้วเหตุเกิดในพรรษาที่8หลวงปู่มั่นเดินทางเข้ากรุงเทพพักกุฏิที่วัดสัปทุมคือวัดปทุมวนารามปัจจุบันนั่นเองเพื่อศึกษาทั้งปริยัติและปฏิบัติไปพร้อมๆกันระหว่างที่จำพรรษาที่นี่3 พรรษาท่านต้องเดินทางไปยังวัดบรมนิวาสเพื่อศึกษาธรรมฟังเทศจากท่านเจ้าคุณอุบาลีคุนูปมาจารย์จันสิริจันโทเป็นประจำคืนเดือนเพ็ญราตรีหนึ่งหลวงปู่มั่นพร้อมสหธรรมิกราว5 รูปได้เดินทางไปฟังธรรมะจากท่านเจ้าคุณอุบาลีตามปกติขณะที่คาราวานนี้
เดินทางกลับจากวัดสระปทุมบนถนนพระรามหนึ่งยามราตรีแสงเพ็ญกระจ่างส่องสว่างมองเห็นภาพสองข้างทางโดยไม่ต้องใช้ไฟประทีปส่องขณะที่พระสหธรรมิกท่านอื่นๆเดินก้มหน้าก้มตาไปล่วงหน้าส่วนหลวงปู่มั่นเดินตามหลังพอเดินผ่านหน้าวังของกรมพระสวัสดิ์วัฒนวิสิทธิ์ปัจจุบันเป็นโรงเรียนช่างกลปทุมวันซึ่งเป็นวังแบบยุโรปสมัยนั้นนับว่าแปลกตาสวยงามมากหลวงปู่มั่นมองเห็นเข้าใจก็คิดไปอัตโนมัติว่าสวยงามแต่ความต่อเนื่องของสติสัมปชัญญะทันทีที่คิดว่าสวยงามเท่านั้นจิตรวมลงไปเกิดความรู้ขึ้นมาว่าดินหนุนดินแล้วจิตก็ไม่หยุดนิ่งกลับรวมลงไปอีกแล้วเกิดญาณขึ้นกำหนดรู้อริยสัจเหมือนพรรษาที่3ที่วัดเลียบครั้งนี้เป็นการรู้ธรรมเป็นครั้งที่2จิตรู้อริยมรรคทวนของเก่าว่าดินหนุนดินคือสังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองเพราะธาตุทั้ง4รวมกันโดยมีธาตุดินเป็นธาตุนำเพราะเป็นของแข็งเหมือนเอาดินก่อก่ายกันขึ้นมาส่วนธาตุนอกนั้นเป็นธาตุอาศัยนอกจากนี้ยังมีความรู้เพิ่มอีกว่าอริยธรรมนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนหัวหลักหัวตอขี้ดินขี้เถ้าฟ้าแดดดินลมพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงเดือนดาวนักขัตฤกษ์ที่ไหนคงตั้งอยู่ที่คนนี่เองไม่เลือกการสถานที่อิริยาบถหลวงปู่มั่นชี้ชวนให้ดูว่าดูแต่เรานี่สิยืนว่ากันกลางถนนในกรุงเทพนี้เลยคืนเพ็ญเดือน3ที่ถ้ำไผ่ขวางเราบำเพ็ญสมณธรรมมาถึงบัดนี้ก็เป็นเวลา12 ปีทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะทำสุดแห่งทุกข์ในวัฏฏะสงสารในคืนเพ็ญนี้4 ปีนับจากเหตุการณ์เข้าถึงธรรมบนถนนกลางกรุงเทพเส้นทางธรรมของหลวงปู่มั่นมีแต่บ่ายหน้าข้ามพ้นสังสารวัฏท่านได้เที่ยวปลีกวิเวกธุดงค์ไปตามป่าตามจังหวัดต่างๆผ่านจังหวัดอุบลราชธานีผ่านดงพญาเย็นภูเขาหลายลูกในวันหนึ่งเกิดนิมิตถึงถ้ำสิงโตหรือถ้ำไผ่ขวางอยู่บนเขาพระงามจังหวัดลพบุรีถ้ำไผ่ขวางอยู่ข้างน้ำตกมีลักษณะเป็นป่าทึบอากาศเย็นสบายอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์นานาชนิดอาทิช้างเสืองูเห่าสถานที่แทบจะไร้ผู้คนอาศัยระหว่างทางขึ้นเขาชาวบ้านเห็นมีพระภิกษุต่างถิ่นรูปหนึ่งสะพายบาตรกรดกิริยามารยาทเคร่งครัดในพระธรรมวินัยจึงเดินตรงเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่าหลวงพ่อจะไปไหนหลวงปู่มั่นตอบว่าจะไปบำเพ็ญสมณธรรมที่เขาลูกนั้นชาวบ้านฟังแล้วตกใจรีบยกมือไหว้ท่านแล้วกราบนิมนต์ว่าอย่าเข้าไปเลยหลวงพ่อเพราะพระที่เข้าไปในถ้ำนี้ตายไปแล้ว6 องค์ขอให้อยู่กับพวกฉันที่บ้านไร่นี้เถิดอย่าเข้าไปเลยหลวงปู่มั่นรับความปรารถนาดีของชาวบ้านเอาไว้ในใจแล้วตอบกลับไปว่าโยมขอให้อาตมาเป็นองค์ที่7ก็แล้วกันจากคำพูดของชาวบ้านก็พอจะให้หลวงปู่มั่นเข้าใจสภาพของถ้ำบนภูเขาในป่าได้ดีจิตใจไม่มีหวาดกลัวกลับเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวยอมสละชีวิตเพื่อธรรมะพอถึงถ้ำไผ่ขวางจัดแจงวางสัมภาระเก็บปัดทำความสะอาดบริเวณที่พักพอตกค่ำบำเพ็ญภาวนาตามวิสัยรุ่งเช้าเดินลงเขาบิณฑบาตอย่างนี้ผ่านเดือนอ้ายเดือนยี่จนล่วงใกล้เข้าคืนเพ็ญเดือน3อันเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทำให้หลวงปู่มั่นระลึกถึงสมัยพุทธกาลช่วงที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญภาวนาต่อสู้กับกิเลสมารจนบรรลุธรรมท่านได้ปรารภว่าเราบำเพ็ญสมณธรรมมาถึงบัดนี้เป็นเวลา12 ปีทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะทำสุดแห่งทุกข์ในวัฏฏะสงสารในคืนเพ็ญนี้การตัดสินใจเช่นนี้แบบทิ้งทวนแลกชีวิตกับธรรมะยามเช้าเช่นเดียวกับทุกๆวันหลวงปู่มั่นหลังจากฉันเช้าเรียบร้อยเพียงพอแก่สังขารให้บำเพ็ญธรรมะได้จากนั้นจึงบำเพ็ญสมาธิภาวนาพอนั่งได้ไม่นานก็เกิดไม่สบายกายอาหารที่ฉันเข้าไปไม่ย่อยทำให้อาหารเป็นพิษส่งผลให้ท้องร่วงอาเจียนอย่างหนักท่านจึงหวนนึกถึงคำพูดของชาวบ้านพลางรำพึงกับตนเองว่าตัวเราเองก็เห็นจะตายแน่เหมือนพระเหล่านั้นแต่คำปรารภนี้ล้วนไม่ใช่วิสัยของนักรบแห่งกองทัพธรรม
หลวงปู่มั่นจึงออกเดินสำรวจมองหาสถานที่นั่งสมาธิและแล้วที่หน้าผาเหวลึกมีก้อนหินใหญ่อยู่บนปากเหวพอให้คนไปนั่งได้หลวงปู่มั่นขึ้นไปยืนบนก้อนหินใหญ่แล้วหยิบก้อนหินอันเล็กๆโยนลงไปในเหวใช้เวลานานพอสมควรจึงได้ยินเสียงกระทบของก้อนหินหลังจากดูทำเลเรียบร้อยหลวงปู่มั่นกล่าวปณิธานว่าเอาละถ้าเราไม่รู้แจ้งเห็นจริงก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาดถ้าเราจะต้องตายก็ขอให้ตายตรงนี้ขอให้หล่นลงไปในเหวนี้จะได้ไม่ต้องเป็นที่วุ่นวายแก่ใครๆซึ่งจะต้องกังวลทำศพให้เราคืนนั้นท่ามกลางขุนเขาแสงจันทร์กระจ่างเป็นสักขีพยานเฝ้าดูการบำเพ็ญภาวนาของหลวงปู่มั่นจิตของท่านสว่างไสวดุจกลางวันเห็นกระจ่างชัดแม้เม็ดทรายเล็กๆจิตโอภาสประภัสสรเห็นชัดในนิมิตที่เข้ามารวมถึงการพิจารณากายคตาตลอดจนธรรมะต่างๆนาน3 วัน 3 คืนโดยไม่ลงไปบิณฑบาตไม่ฉันอาหารเกิดนิมิตปรากฏเห็นบุตรสาวของโยมที่อุปถากมายืนร้องเรียกความรักจากท่านจิตของหลวงปู่มั่นไม่ได้หวั่นไหวไปตามจิตไม่ได้ยินดียินร้ายกับสาวงามนั้นท่านพิจารณาว่าอันเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเราก็พิจารณามาอย่างช่ำชองแล้วจะมาหลงอีกหรือฉับพลันภาพหญิงสาวนั้นก็ได้แก่เฒ่าและล้มตายลงเหลือแต่กองกระดูกหายไปในแผ่นดินจิตจึงถอนออกมาระลึกชาติเกิดสมัยพุทธกาลขณะนั้นจิตมีปิติซาบซ่านเข้าถึงเอกัคคตายานกายเบาจิตใจมีความสงบระงับจิตเดินเข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานและจตุตถฌานโดยลำดับพักอยู่ในจตุตถฌานนานพอสมควรแล้วถอยออกมาจนถึงปฐมฌานจึงหยุดในลำดับนี้หลวงปู่มั่นท่านว่าเกิดบุพเพนิวาสานุสติญาณคือรู้อดีตชาติเกิดนิมิตภาพลูกสุนัขกินนมแม่หลวงปู่มั่นรู้ด้วยใจว่าลูกสุนัขคือตัวท่านเองในอดีตชาติที่เกิดเป็นสุนัขนับชาติไม่ถ้วนสาเหตุมาจากลูกสุนัขมีความพึงพอใจในอัตภาพของมันจึงส่งผลให้เกิดเป็นลูกสุนัขติดอยู่ในภพนี้หลายชาติสร้างความสลดสังเวชให้กับท่านเป็นอย่างมากจากนั้นหลวงปู่มั่นได้ค้นหาถึงต้นสายปลายเหตุพบว่าเราปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณจากนั้นภาพในอดีตชาติสมัยพุทธกาลหลวงปู่มั่นเกิดเป็นเสนาบดีได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสากยมุนีขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาถึงมหาสติปัฏฐานสูตรหลวงปู่มั่นได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าว่าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เถิดนับจากวาระจิตนั้นหลวงปู่มั่นดำรงอยู่โพธิสัตธรรมบำเพ็ญพระโพธิญาณมาหลายร้อยชาติเมื่อได้บุพเพนิวาสานุสติญาณทำให้หลวงปู่ระลึกชาติภพต่างๆมาพอสมควรเห็นความน่ากลัวของสังสารวัฏและหากจะปรารถนาจะบรรลุพระนิพพานในชาตินี้จะต้องละเสียจากพระโพธิญาณก่อนที่หลวงปู่มั่นจะตั้งจิตถอนจากโพธิญาณท่านได้เดินสมาธิเฝ้าย้อนลำลึกในอดีตชาติว่าท่านเพิ่งเริ่มตั้งจิตปรารถนาต่อพุทธภูมิต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าสากยะโคดมเท่านั้นเส้นทางบำเพ็ญเพียงแค่กึ่งพุทธกาลอีกทั้งในอดีตชาติที่ผ่านมาท่านระลึกได้ถึงความยากลำบากของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏท่านสลดสังเวชแม้ท่านจะบำเพ็ญบารมีเพียงใดยังเคยเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนถึง500ชาติทำให้หลวงปู่มั่นมองดูสรรพสัตว์ในสังสารวัฏที่ยังคงหลับไหลเขาเหล่านั้นยังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ไม่รู้จะต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นไรเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วครั้นหลวงปู่มั่นจะละถอนจากโพธิญาณก็ให้สงสารสัตว์เหล่านั้นแต่เมื่อมองดูท่ามกลางสรรพสัตว์ทั่วไตรภพยังมีขบวนพระมหาโพธิสัตว์มีจำนวนมากที่ได้พยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นนิตยโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่จักได้รับการบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตและยังเป็นพระโพธิสัตว์อีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์อยู่ในสังสารวัฏเพื่อบำเพ็ญบารมีช่วยขนสรรพชีวิตให้พ้นทุกข์เมื่อพิจารณาดังนี้หล
ลวงปู่มั่นจึงอธิษฐานจิตละจากพระโพธิญาณสู้รบกับยักษ์หวิดตายคืนจันทร์สว่างฟ้าพระจันทร์เต็มดวงมีธรรมชาติจะทรงกรดยามเที่ยงคืนเป็นภาพที่งดงามสงบสงัดมีแต่สรรพเสียงของป่าเป็นเพื่อนขณะที่หลวงปู่มั่นเดินจิตภาวนาใหม่ปรากฏแสงสว่างเมื่อจิตรวมแล้วเกิดเรื่องน่าสะพรึงกลัวภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือนราวกับมีใครเอามือมาเขย่าเสียงลมพัดโหมกระหน่ำผ่านราวป่าเสียงไม้หักโค่นเกลียวกราวแต่หลวงปู่มั่นดำรงในสมาธิไม่หวั่นไหวกับเสียงอึกทึกรอบข้างท่านบอกว่าแรงสั่นสะเทือนราวกับภูเขาจะพลิกคว่ำบรรยากาศอันน่ากลัวรอบข้างทำเอาท่านเกือบลืมตาแต่ระลึกได้ถึงคำอธิษฐานจิตถึงธรรมะหลวงปู่มั่นจึงพิจารณาภาวะธรรมะที่เกิดขึ้นยิ่งพิจารณาธรรมเท่าไรความโหดร้ายของสภาพรอบตัวยิ่งทวีความรุนแรงไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแต่สติของท่านมั่นคงกว่าขุนเขาที่นั่งไม่อาจโยกคลอนได้ขณะที่เฝ้าดูอาการของสติสมาธิที่มั่นคงไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างอยู่นั้นจู่ๆมียักษ์ร่างสูงใหญ่ทะมึนสูงเท่าต้นไม้ถือตะบองเหล็กส่องรัศมีเหมือนเปลวไฟเดินย่างสามขุมตรงเข้ามายังหลวงปู่มั่นพร้อมกับตวาดลั่นสถานป่าว่าจงลุกออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้มิฉะนั้นจะต้องตายพูดจบยักษ์เงื้อมตะบองขึ้นสุดแขนเพื่อหวดฟาดหลวงปู่มั่นเต็มกำลังหลวงปู่มั่นเกือบเผลอลืมตาขึ้นมองแต่ด้วยอำนาจสติได้ตามรู้ทันจึงระงับไว้ได้ตลอดเวลาเกือบ3 เดือนที่เจริญสติจนกลายเป็นมหาสติไม่สะดุ้งหวาดหวั่นให้ปรุงแต่งเคลื่อนจิตให้สถานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อยท่านตอบยักษ์ไปว่าเราไม่ลุกทันใดนั้นยักษ์ฟาดตะบองลงมายังร่างของท่านเต็มพละกำลังอันมหาศาลจนร่างของหลวงปู่มั่นจมลึกลงในดินราว10 วาแต่ร่างของท่านลอยขึ้นมาเหนือพื้นดินเจ้ายักษ์ทมิฬหันรีหันขวางเห็นต้นตะเคียนขนาด10 คนโอบตรงเข้าไปถอนขึ้นมาทั้งต้นรากของต้นไม้ขาดจากดินเศษดินยังกระเด็นมาโดนร่างของหลวงปู่มั่นที่นั่งสมาธิด้วยยักษ์ใหญ่แค้นมองร่างหลวงปู่มั่นตัวเล็กจิ๋วด้วยความโกรธตาแดงเป็นไฟเงื้อมต้นตะเคียนฟาดมาที่ร่างหลวงปู่มั่นจนแบนไปกับก้อนหินจนก้อนหินไม่สามารถจะต้านทานได้แหลกละเอียดไปในพริบตาในวินาทีนี้หลวงปู่มั่นเกือบจะลืมตาขึ้นมองสภาพรอบข้างแต่กำลังของมหาสติดำรงมั่นเป็นตัวกำกับพิจารณาอารมณ์อันละเอียดอ่อนที่ปรากฏขึ้นในใจค้นพบว่าแท้จริงแล้วใจของท่านเหมือนอาการภาวะผวังค์ของการปรารถนาพระโพธิญาณซึ่งเรื่องนี้เป็นธรรมชาติของหน่อเนื้อพุทธะทันทีที่หว่านเมล็ดพันธุ์โพธิจิตลงในเนื้อนาใจต้นไม้แห่งโพธิจะแทงหน่อเติบโตต้นไม้นี้ย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งปวงคุณธรรมและความรู้ในขอบข่ายของพุทธะอันประมาณมิได้นี้จะหลั่งไหลเข้าสู่จิตตลอดเส้นทางพระโพธิญาณหลวงปู่มั่นได้สร้างสมทศบารมีเพื่อให้บริบูรณ์พร้อมที่จะสั่งสอนอบรมสรรพชีวิตให้เหมาะสมตามนิสัยและตลอดแตกฉานในอุบายเพื่อสอนให้ผู้อื่นได้เข้าถึงธรรมได้ง่ายและรวดเร็วตามกำลังบุญของแต่ละคนเมื่อมหาสติทราบชัดถึงเครื่องกลางกั้นชั้นสุดท้ายที่ติดค้างอยู่ในใจของท่านก็หมดลงแสงธรรมสว่างไสวทั่วโลกธาตุพบเบื้องหน้าเราไม่มีแล้วพรหมจรรย์เราได้จบแล้วหลวงปู่มั่นภูริทัตโตณการเวลานี้เมื่อได้สละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างหลวงปู่มั่นอธิบายว่าทุกอย่างในโลกใบนี้มีสภาพเป็นอันเดียวดุจหน้ากรองชัยโลกนี้ราบลงหมดคือสว่างเตียนโล่งร่างกายของเราประมวลเข้าดังเดิมยักษ์สูงทะมึนมองเห็นเหตุการณ์พลิกผันจึงได้กลายร่างเป็นมนุษย์แล้วเข้ามากราบขอขมาลาโทษแล้วหายไปในที่สุดขณะนั้นเสียงไก่ขันดังเป็นระยะบอกเวลาว่าใกล้รุ่งแล้วคเนว่าน่าจะราวตี 3 ตี 4ความเงียบสงบของราตรี
กลับมาบรรเลงอีกครั้งราวกับเตรียมเฉลิมฉลองในวาระพิเศษของการกำเนิดสัตบุรุษในรอบพันปีหลวงปู่มั่นเจริญสมาธิก้าวลงสู่ทุติยฌานตติยฌานและจตุตฌานพอล่วงดึกจิตก็พักเอากำลังในฌานในส่วนปฐมฌานคือการพิจารณาวิปัสสนาญาณเมื่อจิตใช้กำลังพิจารณาข้อธรรมแล้วย่อมพักในฌานเพื่อให้เกิดกำลังต่อไปพอจิตพักในจตุตฌานจนมีกำลังจิตได้ถอยออกมาสู่ปฐมฌานเกิดวิปัสสนาญาณรู้เห็นความเป็นไปของชาติภพของสัตว์โลกจากนั้นพิจารณาต้นสายปลายเหตุของภพชาติในหมู่สัตว์ทั้งปวงหลวงปู่มั่นค้นลงได้ความตามปฏิจจสมุปบาทว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสรายตนะสรายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชราพยาธิมรณะโสกะปริเวทนาหลวงปู่มั่นแทงตลอดลูกโซ่ของภพชาติได้อริยมรรคอันเป็นเครื่องตัดกิเลสจึงพิจารณาในดวงจิตพบว่าเมื่ออวิชชาไม่เกาะเกี่ยวได้แล้วอวิชชาดับสังขารก็ดับเมื่อสังขารดับวิญญาณก็ดับตลอดจนตัณหาอุปทานภพชาติชราพยาธิมรณะโสกะปริเวทะทุกโทมนัสอุบายสะก็ดับหมดคราวนี้จิตรวมใหญ่แต่จิตไม่พักเหมือนที่ผ่านมาเกิดมีญาณขึ้นมาว่าภพเบื้องหน้าเราไม่มีแล้วพรหมจรรย์เราได้จบลงแล้วจิตอันเราควรทำเราได้ทำเสร็จแล้วจิตอื่นที่ควรไม่มีอีกแล้วญาณชนิดนี้เรียกว่าอาสวัคคยญาณคือความรู้ว่าความสิ้นไปแห่งอาสวะพร้อมกับอวิชชาก็หายไปไม่ก่อนไม่หลังตะวันขึ้นมาและเดือนก็ตกไปรวมความว่าญาณเกิดขึ้นอวิชชาหายไปพระอาทิตย์ขึ้นมาพระจันทร์ก็ตกไปอปุพพังอจิรมังไม่ก่อนไม่หลังเมื่อญาณเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ขับไล่สายส่งอวิชชาเจ้าผู้มีอวิชชาเอ๋ยเจ้าเป็นผู้ไม่รู้ไม่เห็นเจ้าจงหนีไปอยู่กับเราไม่ได้แล้วอวิชชาก็ไม่ได้บอกกล่าวอำลาว่าญาณผู้แจ้งผู้เห็นจริงเจ้าเป็นผู้รู้ผู้เห็นเอ๋ยข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้แล้วข้าขอลาเจ้าไปก่อนต่างไม่ได้ขับไล่แต่ท่านว่าความมืดเพราะพระอาทิตย์ก็เหมือนกันพระอาทิตย์ขึ้นมาความมืดก็หายไปพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ขับไล่สายส่งความมืดหรือพระจันทร์จะว่าเจ้าผู้มืดดำเอ๋ยเจ้าอยู่กับข้าไม่ได้แล้วเจ้าจงหนีไปความมืดก็ไม่ได้บอกกล่าวอำลาว่าหรือไม่ได้บอกว่าพระอาทิตย์ผู้แจ้งสว่างผู้มีเดชอันกล้าเอ๋ยข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้แล้วข้าขอลาเจ้าไปก่อนหาใช่อย่างนั้นไม่เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาความมืดก็หายไปฉันใดก็ฉันนั้นนับจากวินาทีบรรลุธรรมนามหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์สืบไปต่างเป็นที่ทราบกันดีว่าพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนั้นท่านคือแม่ทัพธรรมแห่งภาคอีสานซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของเราพระกรรมฐานตลอดจนสาธุชนทั่วประเทศตราบอดีตจวบจนถึงปัจจุบันชื่อของท่านก็ยังปรากฏอยู่ไม่เสื่อมคลายเหตุเพราะปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสและบุญบารมีอันยิ่งยวดทำให้มนุษย์ตลอดจนภพภูมิทั้งหลายต่างเคารพกราบไหว้เสมอมาดังเช่นในเหตุการณ์หนึ่งซึ่งพญานาคได้มาขอฟังธรรมกับหลวงปู่มั่นโดยในเรื่องนี้บันทึกไว้ในหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่นเรียบเรียงโดยท่านอาจารย์พระมหาบัวยานสัมปันโนกล่าวไว้ว่าในสมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นออกธุดงค์ตามป่าเขาแถบภาคเหนือและภาคอีสานตลอดจนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนั้นคราหนึ่งท่านได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าอันสงบซึ่งรายล้อมไปด้วยเทวดาพระอินทร์พระพรหมพญานาคครุฑคนทันพูดผีและปีศาจทั้งหลายพระอาจารย์มั่นได้เล่าว่า
ขณะที่ท่านกำลังแสดงธรรมอบรมพระเนนในช่วงกลางคืนณหมู่บ้านสามผงจังหวัดนครพนมพญานาคที่อาศัยอยู่แถบแม่น้ำสงครามได้แอบมาฟังเทศท่านแทบทุกคืนโดยเฉพาะวันพระหากไม่ได้มาตอนที่อบรมพระเนนก็จะมาตอนดึกขณะที่ท่านนั่งภาวนาอยู่สำหรับเหล่าเทวดาเบื้องบนและเบื้องล่างมีมาห่างๆเท่านั้นต่างจากเมื่อข่าวพำนักอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีและหนองคายโดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษาวันกลางพรรษาและวันปวารณาออกพรรษาช่วงเวลานั้นไม่ว่าหลวงปู่มั่นท่านจะอยู่ที่ใดหรือไปที่ไหนก็ตามเทวดาทั้งหลายต่างก็มาฟังธรรมเทศนาของหลวงปู่อยู่เสมออย่างเช่นเมื่อคราวที่หลวงปู่มั่นได้พำนักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ก็มีเหล่าเทวดามาฟังธรรมเป็นจำนวนมากและอีกหนึ่งปาฏิหาริย์ของพญานาคที่หลวงปู่มั่นท่านได้ประสบด้วยตนเองนั้นก็คราวเมื่อหลวงปู่ได้ไปธุดงค์จาริกธรรมบริเวณป่าเชิงเขาใหญ่ฝั่งไทยทางด้านทิศตะวันตกของนครหลวงพระบางเขาลูกนี้อยู่ชายฝั่งแม่น้ำโขงหลวงปู่มั่นท่านเล่าว่าที่ใต้เชิงเขาแห่งนี้มีนครบาดาลอันใหญ่โตตั้งอยู่โดยมีหัวหน้าพญานาคนำบริวารของตนมารับฟังธรรมเทศนาจากหลวงปู่อยู่แทบทุกคืนซึ่งจะมาประมาณเวลา4 ทุ่มถึง5 ทุ่มเพราะเป็นช่วงเวลาที่สงัดวิเวกหลวงปู่มั่นท่านยังบอกอีกว่าในการฟังธรรมเทศนานั้นเหล่าพญานาคมักจะไม่มีปัญหาในข้อธรรมเท่าใดนักต่างจากเทวดาเบื้องบนและเบื้องล่างที่มีความสงสัยใคร่รู้ในหลักธรรมแต่ความเหมือนกันของเทวดาและพญานาคก็คือความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่มีอย่างมากล้นสำหรับการจาริกธุดงค์ไปยังสถานที่อื่นๆนั้นก็มีพญานาคมาคอยอารักขาหลวงปู่โดยจัดเวรยามเฝ้ารักษาความปลอดภัยในบางครั้งก็จะมีพญานาคมานิมนต์ให้หลวงปู่ไปพำนักอยู่ณบริเวณนั้นเป็นเวลานานเพื่อที่พวกเขาจะได้สดับรับฟังธรรมเทศนาด้วยในบันทึกของหลวงตามหาบัวยังได้กล่าวไว้ว่าหลวงปู่มั่นยังได้สนทนากับเหล่ากายทิพย์และท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ที่ท่านมากราบนมัสการหลวงปู่อยู่บ่อยครั้งเมื่อหลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านน้ำเมาอำเภอแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ท้าวสักกะเทวราชให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่เป็นอย่างมากถึงขนาดพาเทวดานับแสนองค์ไปเยี่ยมหลวงปู่ขณะที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญภาวนาอยู่ณถ้ำดอกคำหลวงปู่มั่นท่านได้เมตตาแสดงธรรมเทศนาให้กับเทวดาได้สดับรับฟังซึ่งโดยส่วนมากแล้วท่านจะแสดงในบทเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหารให้พวกเทวดาฟังเพราะพวกเทวดาชอบฟังธรรมนี้มากเป็นพิเศษหลวงตามหาบัวท่านบอกว่าเหตุที่เทวดาชอบอยู่ในสถานที่อันสงบสงัดวิเวกห่างไกลจากความวุ่นวายของเหล่ามนุษย์เพราะมนุษย์นั้นชอบกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์จึงทำให้มีกลิ่นตัวที่เหม็นราวกับซากศพเพราะกลิ่นของซากสัตว์ที่มนุษย์กินนั้นจะแสดงออกมาทางรูขุมขนผู้ที่มีความละเอียดกว่าอย่างเทวดาจึงรับรู้กลิ่นเหม็นนี้ได้ง่ายแต่มนุษย์ด้วยกันจะไม่รู้สึกเลยเพราะเกิดความชินชาของกันและกันเทวดาที่ตามมาฟังธรรมกับหลวงปู่มั่นนั้นต่างให้ความเคารพศรัทธาต่อองค์หลวงปู่มากเห็นได้จากทางเดินจงกรมที่ชาวบ้านได้สร้างไว้ให้กับหลวงปู่โดยนำทรายมาเกลี่ยไว้ให้หลวงปู่สามารถเดินได้อย่างสะดวกเหล่าเทวดาและพญานาคที่มากราบนมัสการหลวงปู่เพื่อขอรับการฟังธรรมก็ไม่กล้าที่จะเดินผ่านทางจงกรมเพราะจะให้ความเคารพและศรัทธาต่อหลวงปู่มากพวกเขาจะเดินอ้อมไปทางหัวจงกรมในทุกๆครั้งในบางครั้งก็มีพญานาคมานิมนต์ในกิจบางอย่างเช่นนิมนต์เพื่อพญานาคเช่นเดียวกับมนุษย์ได้นิมนต์พระสงฆ์ไปทำกิจต่างๆเป็นต้นดังนั้นเราเป็นมนุษย์ก็ควรทำตามอย่างเทวดาคือการให้ความเคารพในครูบาอาจารย์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนาเช่นวัดวาอารามหรือการเข้าไปกราบนมัสการพระสงฆ์ก็ดีควรทำอย่างเคารพให้สมกับเป็นมนุษย์สั่งสอนเทวดาที่ถ้ำสาริกาเราคงเคยได้ยินชื่อถ้ำสาริกาในจังหวัดนครนายก
ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้บำเพ็ญภาวนาและณสถานที่แห่งนี้เองที่เกิดเรื่องราวมากมายให้เล่าขานกันมาถึงยักษ์ตนหนึ่งชาวบ้านเรียกว่าผีหลวงซึ่งมีความดุร้ายมากที่อาศัยอยู่ภายในถ้ำครั้งนั้นหลวงปู่มั่นได้ธุดงค์จาริกธรรมไปยังถ้ำสาริกาซึ่งชาวบ้านที่นั่นได้ห้ามปรามมิให้หลวงปู่เข้าไปบำเพ็ญภาวนาเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายเพราะก่อนหน้านี้มีพระธุดงค์เคยได้รับอันตรายจากยักษ์ตนนี้มาแล้วแต่หลวงปู่มั่นก็มิได้หวั่นไหวแต่อย่างใดเพราะท่านมาที่นี่เพื่อบำเพ็ญภาวนาเท่านั้นและในคืนหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเจริญภาวนาอยู่ก็ปรากฏบุรุษผู้หนึ่งรูปร่างใหญ่โตมากสูงราวๆ10 เมตรในมือของเขาถือตะบองเหล็กขนาดใหญ่เท่ากับขาโดยตะบองนั้นมีความยาวประมาณ2 วาชายผู้นี้ได้เดินเข้ามาหาหลวงปู่แล้วตะคอกใส่ท่านด้วยความไม่พอใจพร้อมกับขับไล่ให้ท่านออกไปจากถ้ำเสียแต่ทว่าหลวงปู่ก็กลับนิ่งเฉยทำให้ยักษ์ตนนี้ได้โกรธแค้นเป็นอย่างมากจึงได้ทุ่มตะบองลงมาที่ร่างของท่านทำให้ร่างของหลวงปู่มั่นจมลงไปในดินแต่ก็น่าอัศจรรย์ยิ่งที่ร่างของหลวงปู่สามารถลอยขึ้นมาได้ดังเดิมเสมือนประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นก็เพราะอานุภาพแห่งพลังสมาธินั่นเองเมื่อยักษ์เห็นเช่นนั้นจึงบันดาลโทสะอาละวาดฟาดต้นไม้ขนาดใหญ่ลงมาทับร่างของท่านอีกส่งผลให้ถ้ำสะเทือนก้อนหินต่างๆก็แตกกระจายกระเด็นออกไปเต็มไปหมดด้วยความรุนแรงนี้ส่งผลให้ร่างของหลวงปู่ยุบลงไปในดินอีกครั้งท่านจึงลืมตาขึ้นมาดูซึ่งแม้ท่านจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่จิตก็ไม่หวั่นไหวพร้อมกับถามยักษ์ผู้มีมิจฉาว่าเพราะเหตุใดจึงต้องการฆ่าท่านมีความผิดอะไรท่านมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เบียดเบียนใครให้เดือดเนื้อร้อนใจยักษ์ตนนี้จึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงอันเกรี้ยวกราดประหนึ่งแสดงความเป็นเจ้าของถ้ำแห่งนี้ว่าตัวเขาเองคือผู้มีอำนาจที่ดูแลรักษาภูเขาแห่งนี้มานานนับและจะไม่ยอมให้ใครมาอยู่ที่นี่เพื่อครองอำนาจให้เหนือไปกว่าเขาได้หลวงปู่มั่นได้ยินเช่นนี้จึงสั่งสอนยักษ์ไปว่าเหตุที่ท่านต้องมาบำเพ็ญณที่แห่งนี้ก็เพราะเพื่อครองอำนาจเหนือกิเลสในใจของท่านเองจึงไม่สมควรที่เขาจะต้องมาทำร้ายผู้ทรงศีลซึ่งเป็นศิษย์ในพระพุทธเจ้าแล้วก็อบรมยักษ์ตนนั้นไปอีกว่าท่านรู้สึกสงสารยักษ์ตนนี้เป็นอย่างมากเพราะหลงในอำนาจของตนเองก็เท่ากับเผาตัวเองให้ตายทั้งเป็นเฉกเช่นเดียวกับสิ่งที่เขาได้กระทำอยู่ในขณะนี้และอำนาจของฤทธิเดชใดๆก็ดีมิได้มีอำนาจเหนือไปกว่าธรรมและเหนือธรรมไปได้เลยหากว่าฤทธิเดชสามารถอยู่เหนือธรรมได้เขาก็คงทุบตีท่านให้ตายได้สำหรับตัวท่านเองนั้นมิได้กลัวความตายแม้แต่น้อยหากเขาจะฆ่าหรือไม่ฆ่าท่านสักวันท่านก็ยอมตายอยู่ดีหากถึงวาระเหตุเพราะสรรพสัตว์นั้นก็ต้องตายเหมือนกันทุกชีวิตตัวท่านเองก็ไม่ได้มีอำนาจเหนือความตายไปได้ระหว่างที่หลวงปู่มั่นได้สั่งสอนยักษ์ตนนี้ก็ยืนตัวแข็งไม่ไหวติงแสดงให้เห็นว่าเขารับฟังสิ่งที่หลวงปู่ได้สั่งสอนและเกิดสำนึกผิดจากนั้นก็กลายร่างจากยักษ์ใหญ่เป็นบุรุษผู้หนึ่งผิวดำร่างกายสูงใหญ่และจิตใจก็เปลี่ยนจากความมีมิจฉาเป็นสัมมามีความอ่อนโยนพร้อมแสดงความเคารพและกล่าวคำขอโทษแก่หลวงปู่มั่นเพราะสำนึกผิดและเห็นโทษของการกระทำความผิดชายผู้นี้ได้กล่าวกับหลวงปู่มั่นด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดใจว่าเขารู้สึกแปลกใจระคนกับความหวาดกลัวตั้งแต่แรกเริ่มที่เห็นหลวงปู่เพราะเขาเห็นแสงสว่างบางอย่างในองค์ของหลวงปู่ซึ่งแสงนั้นได้พุ่งเข้ามากระทบกับตัวของเขาทำให้เขาไม่สามารถแสดงอาการใดๆออกมาได้ทุกส่วนของร่างกายอ่อนไปหมดแม้แต่จิตใจก็อ่อนเพลียและด้วยความซาบซึ้งกับความสว่างที่ตัวของเขาเองไม่เคยเห็นมาก่อนแม้สิ่งที่เขาได้แสดงอากัปกิริยาที่ไม่งามต่อหลวงปู่ก็มิได้กระทำจากใจจริงเนื่องจากสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้สึกที่ฝังรากลึกมาอย่างยาวนานมากว่าตัวของเขาเองนั้นเป็นผู้เคยมีอำนาจฤทธิ์เดชที่อยู่เหนือมนุษย์ผู้ปราศจากศีลธรรมและรวมไปถึงอมนุษย์
วิญญาณร้ายทั้งหลายที่มักกระทำบาปจากนั้นเขาจึงกราบขออโหสิกรรมแก่หลวงปู่ให้หลวงปู่เมตตาอโหสิกรรมให้แก่เขาเนื่องจากเขารู้ดีว่าขณะนี้เขาเป็นทุกข์มากหากกระทำบาปอีกก็จะเป็นการเพิ่มทุกข์เพิ่มบาปเพิ่มกรรมให้ตนเองอีกหลวงปู่เอ่ยถามเขาว่าตัวเขาเองเป็นผู้มีกายทิพย์ไม่มีภาระมากมายเหมือนกายหยาบของมนุษย์แล้วเหตุไฉนจึงคิดว่าตัวเองทุกข์อีกเล่าเขาก็ตอบว่าหากเปรียบเทียบในลักษณะของกายหยาบในมนุษย์และกายทิพย์อย่างเขาแล้วกายทิพย์อาจจะมีความสุขมากกว่ามนุษย์ก็เห็นจะเป็นเช่นนั้นหากแต่จะกล่าวถึงภพภูมิที่เขาได้อยู่อาศัยแล้วก็ย่อมมีความทุกข์เช่นกันตามสภาพของภพนั้นๆการสนทนาธรรมในครั้งนี้ทำให้เขาเป็นผู้มีจิตใจที่อ่อนโยนคลายความเป็นมิจฉาลงได้และมีจิตเคารพในพระรัตนตรัยพร้อมกับให้ความอารักขาหลวงปู่เป็นอย่างดีและนิมนต์ให้หลวงปู่อยู่ในที่แห่งนี้นานๆเพื่อที่ว่าเขาจะได้ดูแลอุปถากป้องกันพยันตรายมิให้สิ่งใดมาเบียดเบียนได้ในความเป็นจริงแล้วยักษ์ตนนี้หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผีหลวงนั้นคือหัวหน้ารุกขเทวดาซึ่งท่านเป็นเทวดาในภูมิหนึ่งที่มีบริวารอยู่มากมายนักจะเรียกว่ามีบริวารทั้งภูเขาเลยก็ว่าได้ขณะเดียวกันระหว่างนั้นหลวงปู่ได้มีอาการอาพาธก่อนหน้านี้แต่ท่านก็ยังคงปฏิบัติกรรมฐานไม่ให้ขาดโดยในคืนนั้นเองได้สนทนากับรุกขเทวดาจนถึงตี 4และปรากฏว่าอาการป่วยได้หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากธรรมโอสถที่รักษาธาตุขันธ์ให้กลับมาเป็นปกติได้และนี่คืออานุภาพแห่งธรรมที่ทำให้เทวดาผู้เป็นมิจฉาจนชาวบ้านเรียกกันว่าผีกลายมาเป็นเทวดาผู้มีสัมมาจิตใจอ่อนโยนงดงามได้ในที่สุดธรรมโอวาทของหลวงปู่มั่นในการรักษาศีลศีลนั้นอยู่ที่ไหนมีตัวตนเป็นอย่างไรใครเป็นผู้รักษาแล้วก็รู้ว่าผู้นั้นเป็นตัวศีลศีลก็อยู่ที่ตนนี้เจตนาเป็นตัวศีลเจตนาคือจิตใจคนเราถ้าจิตใจไม่มีก็ไม่เรียกว่าคนมีแต่กายจะทำอะไรได้ร่างกายกับจิตต้องอาศัยซึ่งกันและกันเมื่อจิตไม่เป็นศีลกายก็จะประพฤติไปต่างๆมีโทษต่างๆผู้มีศีลแล้วไม่มีโทษจะเป็นปกติแนบเนียนไม่หวั่นไหวไม่มีเรื่องหลงกายกับจิตเราได้มาแล้วมีอยู่แล้วได้มาจากบิดามารดาพร้อมบริบูรณ์แล้วจะทำให้เป็นศีลก็รีบทำศีลมีอยู่ที่ตัวเรานี่แล้วรักษาได้ไม่กี่การก็ได้ผลไม่กี่การผู้มีศีลย่อมเป็นผู้องอาจกล้าหาญผู้มีศีลย่อมมีความสุขผู้มีศีลมักจักมั่งคั่งไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนก็เพราะการรักษาศีลได้สมบูรณ์จิตดวงเดียวเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาผู้มีศีลแท้เป็นผู้หมดเวรหมดภัย